สวัสดีครับผมซื้อ Xiaomi Poco M7 มาใช้งานนะครับตัวนี้ก็ตั้งใจเอามาใช้ดูโซเชียลมีเดียดู YouTube เล่น Facebook TikTok แล้วก็อื่นๆนะครับไม่ได้ต้องการสเปคแรงเล่นเกมพอไปเทียบแล้วก็รู้สึกว่ารุ่น M น่าจะเหมาะสุดนะครับเขามี C M แล้วก็ X แล้วก็ Fish นะครับตัวนี้รู้สึกว่าเทียบตามสเปคให้ AI คำนวณให้แล้วรู้สึกชัดเจนมากนะครับใจจริงผมก็อยากได้รุ่นที่ถูกกว่านี้นะครับเป็นรุ่น C71 หรือไม่ก็ C85 นะครับแต่ว่าพอเทียบกันจริงๆแล้วเนี่ยปรากฏว่าผมจะเอามาใช้มัลติมีเดียดู YouTube จอใหญ่นะครับแบตอึดก็มาลงตัวที่ M7 นะครับผมมี Poco X8 Pro แล้วก็ตัว X6 Pro 5G นะครับส่วน F8 เนี่ย F เนี่ยค่อนข้างราคาแรงนะครับผมลองเปรียบเทียบดูก็พบว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเอามาเล่นให้เด็กทำกันบ้านแล้วก็มีดูโซเชียลบ้างนิดหน่อยรุ่น C ก็พอนะครับตัวนี้ C จะถูกกว่า C71 นะครับที่ผมเอาเมาส์ชี้นะแล้วก็ C85 จะอยู่ที่ประมาณ 5,300 อันนี้ยังไม่ลดนะลดได้อีกนะครับราคาใกล้เคียงกันมาก C85 กับ M7 ถ้าเกิดว่าเราต้องการแบตอื่นก็ตัวนี้นะครับแล้วก็ส่วน X8 เนี่ยขยับขึ้นมานิดนึงผมเรียงไว้ให้จริงๆก็เรียงตามสเปคนี่แหละครับแล้วก็ตัวท็อปเขาจริงๆเนี่ยก็คือ F8 Ultra นี่นะครับประมาณนี้นะถ้าเกิดเราดูตามเลนส์เนี่ยรุ่น C คือรุ่นเริ่มต้น entry level นะครับ C แล้วก็รุ่น C85 ก็ถือว่าถัดมาก็เอามาแนะนำท่านใดที่กำลังมองหามือถือมาตอบโจทย์นะครับก็ลองดูนะรุ่น C ก็คือฝั่งทางซ้ายตัวกลางรุ่น M Medium นี่นะครับแล้วก็ตัว X ขึ้นมาหน่อยเกือบจะสุดนะรองท็อปส่วนตัว F เนี่ยก็คือรุ่นท็อปของเขานั่นเองนะครับท็อปก็มีสับย่อยด้วยนะลองดูถ้าเกิดว่าระดับกลาง Mid Range เนี่ยก็คือเอามาดูพวกที่เป็น YouTube เล่นเกมบ้างนิดหน่อยเน้นโซเชียลมีเดียนะครับก็ประมาณนี้สังเกตดูจอนะจอเขาจะ 6.8 นะครับแล้วก็ 6.9 6.9 แล้วก็ 6.5 นะครับ 6.9 ส่วนใหญ่จอใหญ่หมดเลยนะตัวนี้รู้สึกว่าลงตัวสุดเนี่ย refresh rate ค่อนข้างดีเหมาะกับโซเชียลมากๆไหลลื่นแน่นอนนะครับรุ่นอื่น refresh rate 120 Hz เองนะรุ่นนี้เนี่ย Full HD เลยนะครับรู้สึกว่าเขาทำจอมาได้ดีเหมาะกับโซเชียลมีเดียเหมาะกับการดู entertain มากๆเลยชิปเซ็ตเป็น Snapdragon รุ่นเล็กนะครับรุ่นล่างนะ685ก็คือระดับกลางนั่นเองส่วนรุ่นอื่นๆเป็น MediaTek บ้างนะครับแล้วก็มี Snapdragon อยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับก็เราไม่ได้ไปเล่นรุ่นตัวที่เป็น F นะตัวนี้เป็น Snapdragon 8 นะครับเราเล่น Snapdragon 685 เท่านั้นเองนะครับลองมาดูด้านล่างเนี่ยสเปคของเขาถือว่ารุ่น M7 ที่ผมเลือกมาเนี่ยค่อนข้างลงตัวกล้องก็ถือว่าเท่ากันทั้งหมดนะครับส่วนแบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างอึดนะครับตัวนี้ M7 นะตรงนี้นะครับ M7 ก็ถือว่าแบตเตอรี่ 7,000 มากสุดนะครับอึดๆเลยชาร์จไว33 วัตต์จอไหลลื่น refresh rate 144 Hz แล้วก็ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับเนี่ยข้ามวันได้สบายๆเลยที่เขาบอกแต่ว่าชาร์จไม่ได้เร็วเท่าไหร่นะชาร์จอยู่ที่33 วัตต์ก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้ชาร์จ100 วัตต์เหมือนรุ่นอื่นๆเขานะครับสรุปตัวนี้เขาสรุปให้อันนี้เป็น AI นะถ้าเน้นประหยัดใช้งานทั่วไปก็คือ Poco C71 ถ้าเน้นแบตอึดงบสบายกระเป๋าแรงขึ้นมาหน่อยก็เป็น C85 นะครับส่วนสายบันเทิงจอลื่น Full HD Plus นะผมเลือกรุ่นนี้ที่เป็น M7 นะครับแล้วก็สายเกมมิ่งใช้งานคุ้มค่าในครอบครัวแรงขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือ Poco X8 Pro นะครับแล้วก็ถัดมาถ้าที่สุดเลยเนี่ยกล้องระดับโปรก็คือเป็น Poco F8 Ultra นะครับก็ตามนี้นะเขาเปรียบเทียบให้แล้วผมก็เลือกรุ่นที่คิดว่าเหมาะกับตัวเองเอามาใช้งานโซเชียลมีเดียดูหนังเป็นหลักดู YouTube นะครับก็เลยตกมาเป็นรุ่นนี้นะครับสำหรับ Poco M7 รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นธรรมดานะครับผมสั่งตัวเล็กมาเป็น Poco M7 Black RAM 6GB ROM 128นะครับไม่ได้คิดว่าจะลงโปรแกรมอะไรมากมายเอามาดู YouTube เอามาใช้โซเชียลอันนี้ก็เป็นรุ่นที่ขายดีนะครับราคากลางๆนะเขาจะมีตัว C ซึ่งก็ขายดีเหมือนกันเป็นรุ่นล่างแต่ว่าถ้าเกิดจะเอากลางๆคุ้มค่าเนี่ยผมรู้สึกว่ารุ่น M เหมาะกว่าคลิปนี้จะเอามาแกะให้ชมท่านใดที่ต้องการข้อมูล
ข้อมูลสนับสนุนในการสั่งซื้อเดี๋ยวผมจะเล่าไปเรื่อยๆอาจจะยาวนิดนึงมาฟังไปด้วยกันนะครับในสิ่งที่ผมเจอผมจะแกะให้ชมเรื่อยๆมาดูกล่องก่อนนะตอนที่เราแกะมาผมยังไม่ได้แกะมาแกะให้ดูเลยมีในส่วนของเอกสารเนี่ยลักษณะการใช้งานวิธีใส่ซิมนะครับแล้วก็ข้อมูลต่างๆกสทช.อยู่ในนี้ผมจะเป็นสไตล์การรีวิวไปเรื่อยๆคลิปนี้เอามาให้ชมเผื่อใครอยากจะเห็นว่าเขาแถมอะไรบ้างนะครับหรือจะคอมเมนต์ไว้ก็ได้ผมจะมาตอบให้ตัวนี้เป็นเคสซึ่งเป็นเคสที่มาในกล่องก็จะเป็นเคส GPU ก็คือนุ่มๆนั่นเองบิดได้รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบแต่ก็ใช้ไปก่อนได้นะครับก็ดูโอเคดีก็มักจะแถมอันนี้ข้างในมีโปโกะดีไซน์ by โปโกะนะครับอันนี้ก็ผมมีหลายรุ่นเลยมันแถมมาหมดเลยนะครับแล้วในกล่องโอ้ตัวใหญ่เลยอันนี้ก็มาแบบนี้เลยมาในซองโปโกะ M7 Massive 7,000 มิลลิแอมป์อาวนะครับแบตเตอรี่ 7,000 นี่คือแบตเตอรี่เยอะสุดในของบรรดาโปโกะนะครับตัวนี้หน้าจอ 6.9 นิ้ว Full HD Plus Display ก็ใหม่ล่าสุดด้วยนะรู้สึกว่าเขาจะชัดสุดนะครับเป็น Snapdragon 685 กล้อง 50 เมกะพิกเซล AI นะครับโอเคเลยดูตัวเครื่องจะออกเป็นด้านๆสวยดีไม่เหมือนรุ่นอื่นนะรุ่น X เนี่ยจะเป็นลักษณะมันเงาแต่ตัวนี้ด้านมาเลยตั้งแต่แรกเลยสวยดีรู้สึกชอบสัมผัสของรุ่นนี้มากกว่าอีกนะครับมีสติ๊กเกอร์ตัวนี้มาให้ตามนี้เลยนะหยุดคลิปดูได้นะครับแล้วก็ตัวที่เป็นข้อมูลตามนี้ปุ่มจะอยู่ด้านนี้ทั้งหมดฝั่งนี้ไม่มีตามสไตล์ของโปโกะเลยปุ่มอยู่ฝั่งเดียวส่วนฝั่งนี้ก็จะมีปุ่มเพิ่มลดเสียงแล้วก็ปุ่มเปิดปิดนี่นะครับด้านบนตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นเซ็นเซอร์แสงตัวนี้นะแล้วก็ผมไม่ได้เป๊ะแต่ผมก็อยากเล่าผมซื้อมาใช้เองก็เล่าให้ฟังไปเรื่อยๆเนี่ยกล้องของเขานะผมเชื่อว่ามีคนที่เขาเชี่ยวชาญมากกว่าผมเยอะนะครับตัวนี้เป็นแฟลชมีกล้อง2เลนนะครับด้านล่างเป็น USB-C ลำโพงตรงนี้ที่เดียวนะครับอันนี้น่าจะเป็นไมโครโฟนก็ตามสเปคที่ใส่ซิมอยู่ตรงนี้นะครับถือว่าโอเคมากๆเลยตัวถาดใส่ซิมก็มียางสีส้มนะครับกันน้ำค่อยๆแกะออกมานี่นะค่อยๆดึงออกมาเขาสามารถใส่ตัว TF card หรือ micro SD ได้ตรงนี้นะครับ micro SD 1ส่วนซิม1ซิมถ้าเกิดจะใส่ซิมอีกอันนึงก็ใส่ตรงนี้เขาก็จะมีซิมเป็น Dual SIM ได้เหมือนกันต้องถอดตัว TF card ออกนะครับนี่ก็เป็นคอนเซปต์ของเขานะครับอันนี้ผมก็เอามาใช้เองรู้สึกว่าได้น้ำหนักไม่หนักมากก็ไม่เบามากดูสมส่วนสมเหตุสมผลนะครับลักษณะเครื่องมาดูขนาดกันนิดนึงเทียบกับรุ่น X นะผมมี X8 นะครับตัวนี้ล่าสุดที่ซื้อมาดูขนาดนิดนึงเทียบกับรุ่น X นี่เลยรุ่น X เตี้ยกว่าประมาณเกือบเซนนะครับนี่นะเทียบกันรุ่น X ประมาณนี้นะครับนี่จะเป็นแบบนี้ผมกับชอบรุ่น M7 มากกว่าดูดีสวยพอเทียบกับรุ่น X6 Pro ตัวนี้เป็น X6 Pro 5G สีดำเหมือนกันนะครับรุ่นนี้ดูดีกว่ารู้สึกชอบเป็นการส่วนตัวในการใช้งานนะครับทั่วๆไปเขามาพร้อมแบต 7,000 อยู่แล้วเปิดใช้งานครับผมก็จะโชว์เป็นลำดับแบบนี้นะโอเคเปิดไว้ก่อนจังหวะที่เราเปิดเนี่ยมาดูในกล่องก่อนเพื่อหลายๆท่านเข้ามาดูเพื่ออยากได้ข้อมูลในการตัดสินใจจะมีหัวชาร์จดีไซน์ by Xiaomi 33 วัตต์นะครับตัวขาจะเป็นขามอกไทยแล้วก็คือเป็นขากลมใหญ่ไม่ใช่เกาหลีนะอันนี้เป็นกลมใหญ่มีขั้วเฉพาะตรงปลายนะครับ33 วัตต์เป็นพอร์ตชาร์จเร็วของ Xiaomi
สีส้มนะครับมีสายมาให้เช่นเดิมตัวนี้ก็เป็นสายมาตรฐานของเขาผมมีสายเยอะผมมีอยู่ 3-4 เส้นละเพราะว่าก็มีหลายเครื่องนะครับข้างในหมดแล้วมีเท่านี้สรุปว่ามีตัวเครื่องมีเคสมีอะแดปเตอร์33 วัตต์แล้วก็มีสาย USB-C to USB-C 1 เมตรมาตรฐานมีสาย USB-A to USB-C ตัวนี้เป็นสายมาตรฐาน 1 เมตรสายค่อนข้างอ้วนใหญ่นะครับก็ถือว่าใหญ่กว่าสายทั่วไปนิดหน่อยโอเคเลยนะครับตอนนี้เครื่องก็บูตขึ้นมาแล้วนะครับลองใส่เคสนิดนึงเคสก็พอดีสวยนะแต่มันจะกลายเป็นด้านแล้วก็ปิดบังความสวยงามไปซะเลยนะครับก็ถือว่าได้แหละผมรู้สึกว่าเขาทำออกมาได้โอเคอยู่นะครับแล้วเราค่อยเปลี่ยนเคสอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็ใช้เคสตัวนี้ไปก่อนนี่นะพอดีเป๊ะพอดีเลยนะครับแต่รู้สึกว่ามันด้านลื่นๆยังไงก็ไม่รู้ไม่สวยสู้ตัวนี้ไม่ได้เนี่ยผมก็ชอบแบบนี้เดี๋ยวผมจะซื้อแบบนี้มาใส่นะครับใจเดียวกันนี่แหละหลังจากที่เปิดขึ้นมาแล้วนะครับคุณก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้ลองเทียบกันนิดนึงนะครับนี่นะโอ้ก็ถือว่าดูสบายตากว่าต้องเทียบ YouTube กันว่า refresh rate สูงกว่าตัวนี้144 Hz เนี่ยจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับเขามาพร้อมกับ Xiaomi HyperOS เปิดใช้งานเซตง่ายมากเชื่อว่าทุกคนเซตมือถือเองได้แล้วนะครับทุกวันนี้นะคราวนี้ผมก็ชอบเลือกเป็นภาษาไทยอยู่แล้วนะภาษาไทยตั้งแต่แรกเลยนี่นะครับถัดไปอันนี้ก็ไทยพื้นที่ที่เราอยู่ไทยเขาตั้งค่าให้แล้วนะครับยอมรับแล้วก็ถัดไปผมชอบภาษาไทยก็ถือว่าเลือกแบบนี้เลยตั้งค่าโดยใช้อุปกรณ์อื่นผมอยากจะโคลนการตั้งค่าอุปกรณ์จากเครื่องเก่ามาก็ได้นะครับผมก็จะโคลนข้อมูลมาเลยถ้าเกิดตั้งใหม่ก็ได้นะง่ายกว่าผมจะโคลนออกมาจากเครื่องนี้ลงแอปอะไรบ้างเนี่ยครับเขาเจอกันนะนี่นะผมบอกว่าตั้งค่าอุปกรณ์คุณจะสแกน QR code ก็ง่ายมากเลยครับอุปกรณ์ Android เนี่ยครับแล้วก็เอาเครื่องเก่าที่คุณมีถ้ามีนะมาสแกนนะครับตั้งค่ากำลังเชื่อมต่อลองดูนะครับเนี่ยผมสแกนละเขาแวบๆเมื่อสักครู่โปรดเปิดอุปกรณ์ทั้ง2เครื่องและวางไว้ใกล้กันนี่นะผมจะต้องใส่รหัสพินของเครื่องนี้ที่ใช้อยู่เป็นประจำนะครับรหัสพินในการเข้าเครื่องนะผมใส่รหัสพินไปแล้วดูว่าเขาจะเข้าเครื่องนี้ได้ไหมโอเคนี่นะครับเข้าได้ตอนนี้ก็2เครื่องเจอกันแล้วเขาให้ใส่ซิมผมไม่ใส่ถัดไปตอนนี้ดูเหมือนว่าอุปกรณ์2ตัวนี้เชื่อม Wi-Fi DL55 เหมือนกันก็น่าจะเป็นการ transfer ผ่าน Wi-Fi นะครับในการคัดลอกเอาง่ายสุดก็คือคัดลอกจากเครื่องเก่าถ้าคุณมีหรือไม่ก็ new ไปเลยสร้างใหม่ก็ได้เขามีออปชันให้คัดลอกจาก iPhone ได้ด้วยนะก็ลองดูนะครับนี่คือขั้นตอนการโคลนการตั้งค่าจากเครื่องเก่ามายังเครื่องใหม่ทางขวาเครื่องนี้เป็น X6 Pro 5G ส่วนเครื่องทางขวาเนี่ยเป็น Poco M7 เครื่องใหม่ล่าสุดนะครับตอนนี้มาถึงขั้นตอนถัดมาแล้วนะครับเขาก็จะมีถามว่าต้องการคัดลอกแอปที่ติดตั้งเอาไว้ที่เครื่องเก่าไหมนะครับผมก็ถัดไปก็คือเตรียมคัดลอกครับเนี่ยเขาก็จะทำที่เครื่อง2เครื่องเพื่อที่จะคัดลอกนะครับตอนนี้คัดลอกอยู่ถ้าต้องการที่ยกเลิกไม่คัดลอกก็กดที่ปุ่มตรงนี้ก็ได้เขามีถามว่าต้องการจะคัดเลือกอะไรมาจากเครื่องเก่านะครับประมาณ1 ชั่วโมง 58 นาที
เฉพาะข้อมูลที่ไม่ได้อยู่ใน Google นะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการให้เร็วขึ้นก็ลองกำหนดเองก็ได้นะครับถัดไปเขาจะถามว่าจะเอาอะไรบ้างเอาแอปไหมแล้วก็ข้อความประวัติการโทรนะครับรูปภาพและวิดีโออันนี้เยอะไปหน่อยผมไม่เอานะครับอื่นๆก็เอามาหมดเลยยกเว้นรูปและวิดีโอซึ่งมันเยอะไปเนี่ยเราสามารถเลือกออกได้นะครับเสร็จแล้วก็กดคัดลอกต่อไปขั้นตอนนี้มีถามเราจะให้สแกนลายนิ้วมือนะตอนนี้เลยไหมปลดล็อกด้วยใบหน้าด้วยหรือเปล่านะครับสแกนลายนิ้วมือแล้วก็ใส่รหัสพินที่ผมต้องการยืนยันเข้าไปนะครับเขาบอกว่าเพิ่มลายนิ้วมือนะลายนิ้วมืออยู่ตรงนี้ไม่เหมือนรุ่น X รุ่น X จะอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้อยู่ด้านข้างเนี่ยเราก็เพิ่มลายนิ้วมือนะครับสแกนขึ้นลงเอียงไปเอียงมาเพื่อให้มันครบนะก็เอียงซ้ายเอียงขวาสแกนไปเรื่อยๆหาจุดโอเคผ่านแล้วนะครับสำหรับนิ้วโป้งนะเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็ถัดไปอนุญาตให้สแกนยืนยันหมายเลขโทรศัพท์อื่นๆโอเคยอมรับทั้งหมดเขาถามว่าจะสำรองข้อมูลไปยัง Google หรือเปล่านะครับจริงๆผมก็ไม่เอาก็ได้นะเราก็รายชื่อผู้ติดต่อก็โอเคเปิดการสำรองนะครับแล้วก็ตั้งค่าต่อโอเคจากนั้นก็ยอมรับดูเหมือนเขาจะทำสเต็ปต่อไปเลยนะครับอันนี้ Gemini ผู้ช่วย AI เขาแนะนำต่อไปเขาถามว่าจะสแตนบายเพื่อรอรับคำสั่งหรือเปล่าเหมือนพูดว่าโอเค Google อย่างนี้นะครับเนี่ยก็ไม่ต้องครับไม่เจออะไรที่กำลังเปิดอยู่เลย ถ้าจะเปิดก็ได้แต่ผมบอกว่าไม่เป็นไรไม่เอามันก็จะข้ามไปอีกสเต็ปหนึ่งอันนี้ข้ามครับเรื่องของการ payment นะครับตัวนี้การตั้งค่าบัญชีเมลเอาไว้ทีหลังคัดลอกข้อมูลอยู่นะครับใช้เวลาประมาณ9นาทีตามนี้อย่าลืมเช็คแบตเตอรี่ของทั้ง2เครื่องด้วยนะครับเครื่องนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ 78% นะครับก็ปล่อยให้เขาคัดลอกไปเป็น 26% 27% แล้วเหลือ8นาทีนะครับโอเคถือว่าเสร็จแล้วครับคัดลอกแอป125แอปข้อความประวัติการโทรเพลงแล้วก็การตั้งค่าครับเสร็จสิ้นครับตอนนี้ก็เข้าสู่กระบวนการน่าจะสุดท้ายแล้วครับการตั้งค่าพื้นฐานอัปเดตไหมนะครับก็มีโฆษณามีส่วนต่างๆคุณก็สามารถเปิดและปิดตามความชอบได้นะครับผมก็เปิดให้อัปเดตอัตโนมัติเลยนะถัดไปครับตั้งค่าฟอนต์ก็เป็น default เลยก็แล้วกันนะครับเขามี default กับมีอันนี้มันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมชอบแบบนี้ธรรมดาดีนะครับถัดไปเราก็ตั้งค่าหน้าจอล็อกเอาไว้ที่หลังครับข้ามครับแล้วก็ตั้งค่าชุดเรียกโปรแกรมเอาแบบไหนดีผมชอบแบบคลาสสิกนะครับถัดไปถ้ามีหลายๆหน้าเลื่อนซ้ายขวาเนี่ยมันดูดีกว่าผมชอบแบบนั้นมากกว่าอันนี้ไม่เอาครับพวกนี้แล้วแต่ชอบนะพวกเกมผมไม่ติดตั้งนะครับถัดไปท่าทางการใช้งานเป็นแบบปุ่มหรือแบบสัมผัสนะครับท่าทางการสัมผัสก็ผมเลือก default ดีกว่านะครับเป็นปุ่มมันดูโบราณดีนะครับถ้าเกิดเป็น gesture เลื่อนมันเหมือน iPhone นะผมเอาแบบปุ่มดีกว่าแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายครับกำลังเตรียม HyperOS นะครับเขาบอกว่าตั้งค่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับดำเนินการต่อโอเคมาแล้วนะ
จอใหญ่มากสวยด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่มีซิมผมใช้เวลาคัดลอกค่อนข้างนานเหลือไปเปลี่ยนพวกที่เป็นไอคอนพวกนี้นะครับหลังจากที่ผมชาร์จแบตแล้วก็ทดสอบใช้งานมา1 วันก็รู้สึกถึงความไม่ชินแล้วก็ลำบากพอสมควรแต่ก็มีข้อดีนะครับตัวนี้เขาจอใหญ่แล้วก็ค่อนข้างจอชัดสบายตาดีนะครับแล้วก็แบตอึดมากผมใช้งานเล่น YouTube เล่นเกมนิดหน่อยทดสอบเกมก็รู้สึกว่าแบตอึดดีนะครับ 84%ผมชาร์จมาเรื่อยๆทั้งวันแล้วก็หยุดชาร์จประมาณช่วงบ่าย3นี่ใช้งานมาเยอะก็ยังเหลืออยู่80กว่าเลยนะครับถือว่าค่อนข้างใช้งานได้ทนอึดดีสำหรับแบตรุ่นนี้รู้สึกว่าเป็นรุ่นที่แบตเยอะสุดในยี่ห้อ Poco เลยนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่รู้สึกเห็นได้ชัดก็คือความเร็วจะสู้รุ่น X ไม่ได้ต่างกันเยอะมากผมชินกับรุ่น X ก็รู้สึกว่าตัวนี้อึดพอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ถึงขนาดเลวร้ายอะไรนะก็ถือว่าเร็วในระดับราคานี้ 3,600 บาทนะครับลองสังเกตดูเนี่ยครับเวลาที่เราเลื่อนเนี่ยมันจะไม่ปลื้ดปาดมันจะมีหน่วงดีเลย์นิดนึงแต่ก็ไม่เลวร้ายนะตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเนี่ยครับจังหวะโหลดมันจะโหลดไม่ทันนะครับนี่ไม่ใช่เพราะอินเทอร์เน็ตแต่เพราะเรื่องของโปรเซสเซอร์เขาโชว์ไม่ทันนะครับพอเรามาลองรุ่น X ซึ่งตัวเนี้ยเขาจะต้องกดสแกนนิ้วมือฝั่งทางนี้ฝั่งด้านขวานะครับตรงนี้นะสแกนนิ้วมือฝั่งทางนี้แต่ว่ารุ่น X เขาจะสแกนตรงนี้นะครับรุ่น X ขึ้นไปเนี่ยสแกนนิ้วมือตรงนี้มันสะดวกกว่านะครับสังเกตดูนะพอยกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยสแกนนิ้วมือตรงนี้เนี่ยมันดูเท่แล้วดูไวนะครับแล้วจุดหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือเวลาเลื่อนเนี่ยเห็นไหมมันชัดเจนมากแล้วมันวืดเลยนะครับเนี่ยแสดงเร็วกว่าบางทีอาจจะโหลดไม่ทันนิดหน่อยก็คิดว่าไม่เป็นไรแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือจังหวะเลื่อนเนี่ยมันสมูทแล้วก็จังหวะเนี่ยเห็นไหมครับจังหวะโชว์ของจอของสเปคเนี่ยมันดีกว่าเยอะเลยนะครับส่วนเรื่องของการเล่นเกมเล่น YouTube ผมจะลองเปิด YouTube ให้ชมเทียบกันนิดนึงแต่ต้องบอกก่อนว่าราคามันคนละระดับนะตัวนี้11,000แต่ตัวนี้ 4,000 โดยประมาณนะมันก็จะต่างกันเยอะพอสมควรผมจะเปิด YouTube โชว์ผมเคลียร์แอปหมดแล้วนะครับแบบนี้เลยนะแล้วก็ลองสตาร์ทนะครับลองสังเกตก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่ตัวนี้รู้สึกว่าเร็วกว่าเนี่ยครับการเลื่อนจอเนี่ยตัวนี้มันจะวืดนิดนึงนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับคนละราคาขนาดนี้ตัวนี้ราคาถูกกว่า 3-4 เท่าเลยก็ถือว่าโอเคนะครับท่านใดที่ต้องการเอามาเล่นมัลติมีเดียเอามาเล่น Facebook ดู YouTube หรือเล่นเกมผมก็มองว่าตัวนี้มันคุ้มกว่าสวยกว่าด้วยผมติดเคสใหม่ละตัวนี้เป็นเคสซุนดีผมรีวิวไปแล้วนะครับตัวนี้ค่อนข้างใช้งานได้ดีนะเคสตัวนี้สวยด้วยใสกิ๊กเลยใสกว่ารุ่นอื่นๆที่ผมใช้มาใสกว่ารุ่นนี้อาจจะใกล้เคียงกับรุ่นนี้แต่ว่าก็ใสกว่ารุ่นนี้นะครับรุ่นนี้มันจะดูไม่ค่อยสวยเนี่ยสังเกตดูมันจะมีลายมีคราบนะรู้สึกว่าซุนดีก็สวยนะครับตัวนี้ผมลองทดสอบเล่นเกมแล้วก็ถือว่าเร็วดีตอนโหลดอาจจะช้านิดหน่อยนะครับแต่พอเข้าเกมได้แล้วเนี่ยก็สมูทดีนะจังหวะโหลดอาจจะต้องรอนิดนึงนะครับเมื่อเทียบกับรุ่น X ตัวนี้เป็นรุ่น M7 นี่ก็ถือว่าเป็นระดับกลางนะครับถ้าเกิดเป็นรุ่น C เนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะเล่นไม่ได้นะครับอีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันสู้รุ่นอื่นๆไม่ได้นะครับก็คือเสียงมันจะดูเล็กๆแอปตรงนี้ลำโพงมันเหมือนกับว่าจะไม่ค่อยกังวานเท่าไหร่แต่ก็ไม่ถึงกับน่าเกลียดนะเขาทำออกมาได้ดีอยู่นะครับเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะโหลดได้เล่นได้นะครับส่วนหนึ่งรู้สึกชอบในมุมของจอใหญ่พอจอใหญ่เนี่ยคุณสามารถที่จะเล่นเกมได้เต็มตาเลยจอมันใหญ่กว่ารุ่นอื่นๆใหญ่กว่ารุ่น X เยอะนะครับมันจะมีจังหวะวืดนิดหน่อยแต่จริงๆแล้วพอเข้าเกมได้แล้วก็ภาพคมชัดแล้วก็สมูทนะครับถือว่าเล่นได้สนุกลองสังเกตนะครับคลิปนี้มันจะยาวนิดนึงผมเอามาเล่าให้ฟังถ้าในที่มีงบจำกัดไม่ถึง 4,000 ก็รุ่นนี้ก็ถือว่าโอเคอาจจะขยับขึ้นไปเป็นรุ่น M7 Pro นะครับแรมจะเยอะกว่าของผมเป็นรุ่นธรรมดาแรม6 กิกรุ่น Pro แรม8 กิกนะแรม8เนี่ยก็น่าจะสมูทกว่านี้อีกสักนิดนึงนะครับเห็นไหมครับมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรก็ถือว่าเล่นสนุกดีลูกจอดแล้วหาอาวุธและเตรียมพร้อมต่อ
เนี่ยก็ถือว่าโอเคสมูทดีนะตอนวิ่งก็ถือว่าใช้ได้นะครับสนุกด้วยแหละไม่หน่วงไม่อะไรเลยนะครับอาจจะมีแค่ตอนโหลดที่รู้สึกว่ามันดึงนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรถ้าดูในระดับเนี้ยเล่นเกมสนุกนะครับไม่แน่ใจแต่ฉันจะให้คำแนะนำกับคุณเอง เสียงมันก็จะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรระดับนี้โอเคขอแค่ไม่กระตุกก็เล่นได้แล้วนะครับโดยรวมถือว่าผ่านนะกับรุ่นนี้ Poco M7 ถือว่าสเปคใช้ได้เลยราคาคุ้มมากเล่นเกมก็ถือว่าสมูทไม่หงุดหงิดนะครับพอโหลดแล้วก็นิ่งๆเลยลองสังเกตตอนผมควบคุมก็น่าจะเห็นภาพได้ชัดจอใหญ่สบายตาจอถือว่าอยู่ในระดับพอดีเลยนะจอขนาดนี้นะครับถ้ารุ่นเล็กกว่านี้ก็ต้องเพ่งนิดนึงแต่ตัวนี้จอใหญ่นี่ไม่ต้องเพ่งเลยฟินเลยนะครับไอซ์บอลปกป้องคุณแล้ว Double kill ถือว่าค่อนข้างโอเคเลย Quadra kill ไอซ์บอลปกป้องคุณแล้ว Dominating Unstoppable ถ้าพูดถึงการใช้งานถือว่าสมูทดีครับก็ใช้งานได้ทุกส่วนนะถ่ายวิดีโอก็ได้แต่กล้องเขาก็จะไม่ได้เร็วเท่ารุ่นอื่นๆนะครับก็ถือว่าใช้งานได้โอเคระดับหนึ่งถ่ายภาพแล้วก็ดูคลิปดู Facebook อะไรพวกนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ตามปกตินะโซเชียลมีเดียไม่ต้องห่วงก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเนี่ยเขาก็จะโหลดช้านิดหน่อยนะครับเลื่อนจะวืดนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรใช้งานได้นะครับเชื่อมต่อกับบลูทูธหูฟังบลูทูธอะไรพวกนี้ได้ตามปกตินะถือว่าคุ้มค่ากับรุ่นนี้ 3,600 บาทผมเอามารีวิวแล้วก็ทำวิธีตั้งค่าให้ชมนะครับสามารถใช้งานได้อย่างสมูทอีกอย่างหนึ่งเป็นรุ่นจอใหญ่มากแล้วก็แบตอึดสุดๆเลยนะครับจะมองว่าเป็นรุ่นที่เหนือกว่าทุกรุ่นเหนือกว่ารุ่นท็อปอีกนะในเรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็ในเรื่องของหน้าจอใหญ่นะครับตรงนี้ก็เป็นจุดเด่นของเขาเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะก็คือเรื่อง refresh rate ของจอนะครับ144 Hz ถือว่าสูงสุดเลยในรุ่นนะครับเอามาให้ชมประมาณนี้ถือว่ายืนยันให้ว่าคุ้มค่าดีนะครับผมก็ซื้อเคสมาใส่ใช้งานยาวๆเลยนะครับตัวนี้ก็สวยดีตามนี้เลยนะครับถ้าได้มีคำถามคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวจะมาตอบเพิ่มให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ